ตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับม้าลายมีกี่ตัวกวินน้องกวินลองนับม้าลายมีกี่ตัวนะครับ2 ตัวลองดูตรงนั้นไหนว้าวกี่ตัวแล้วไปลองเดินไปดูปะวินปะดูกันข้างหลังไม่มีนะเกซี่ม้าลายภาษาอังกฤษมีป่ะปะเกซี่ไปดูยีราฟปะใกล้ๆมีแกะด้วยนั้นไม่ใช่แกะคือตัวอะไรเนี่ยอันนั้นม้าลาย3 ตัวมี3 ตัวยีราฟมีกี่ตัว1นี่น้องกวินบอกว่าแพ้นะครับกวางไม่ใช่อูฐไม่ใช่นกเราไปดูใกล้ๆกันนี่อีแลนด์คือตัวนี้มันตกใจนะถ้าคิดอ่ะแล้วเหรอว้าวโอ้ไอติมมิเนียนยักษ์มันเป็นฟันน่ากินจังเลยระวังเบรกไปนี่นะครับน้องกวินซนจนได้แผลแล้วนะครับไหนดูแผลน้องกวินนี่อยู่ไหนเอามือมาดูดิมือข้างซ้ายโอ้โหไม่เป็นไรนี่นะครับมือน้องกวินเมื่อกี้วิ่งหกล้มเอามือไปแต่โชคดีนี่แต่โชคดีที่น้องกวินมีนี่โอ้โหมีเข็มขัดไรเดอร์ไกโมปล่อยพลังนี่ไม่เจ็บไม่เจ็บล็อกออนล็อกซิสล็อกออนนี่ไม้เจ็บบอกได้คำเดียวว่าไม้เจ็บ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 ใช่ไหมไม้เจ็บโอเคเราไปดูโคล่ากันไหมเดี๋ยววินไปไหนโคล่าหายไปไหนลองดูดิจะหาเจอไหมควรนะคะควรไปดูฟูล่าเกิดที่2 กุมภาพันธ์มันไม่เห็นหรอกมันเคี้ยวอยู่เนี่ยมันกินอยู่
ว้าวมันกินยังไง ก็เหมือนโคลาฉีดเลยเลยเนี่ย ฮะ ตุ๊กตา วินหายยังครับ เป็นไหนยัง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน อยู่ที่บ้านอีเดียแดง นี่เราก็อยู่กระโจมยิมดินแดง อีเดียแดงอยู่ไหนอีเดียแดงสวัสดีจ้า นี่ ป้ามาดูนี่ โอ้นี่คืออะไร อันนี้ซอมบี้หรือว่าอินดินแดงนี่ นี่น้องกวินจะไปจับมือทักทายหน่อยน้องแตะดิ เป็นไร มันคืออะไรเป็นเหล็กเหรอ มันคืออะไรแกซี่เหล็กเหรอ พี่อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ